ดนะดูดิทางป้าผมดูข้าวอยู่นี่ผมกำลังขับรถอยู่ลากเรือตีโบ๊ทไปช่วยจิ้งที่ท่าวุ้งน้ำขึ้นนะครับจากที่ผมมาเมื่อวานซืนหลักเองนะดูนิดนะดูนะไอ้คันนี้ไม่ครับนี่เลยจมอยู่ในน้ำ